สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นเศษมุ้งลวดเก่านะครับเหลือจากการตัดทำหน้าต่างนะครับผมซ่อมแซมหน้าต่างไปแล้วทีนี้ผมเหลือเศษแล้วทีนี้ผมจะทำเป็นทำมาเป็นถังผงครับถังขยะครับสำหรับใส่เศษวัสดุสำนักงานทั่วไปครับเศษเล็กเศษน้อยครับผมดีกว่าทิ้งไปนะครับมันเหลือชายครับผมซึ่งถังผงก็ใช้ประมาณ30 เซนแค่นั้นนะครับในความสูงครับโอเคครับติดตาม